นี่เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการจงใจเผาเพื่อบีบบังคับให้เจ้าของที่ดินยอมขายที่ให้กับผู้มีอิทธิพลเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายสิบปีแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นที่สภ.พระลานอย่างเดียวแต่เป็นปัญหาที่เกิดทั้งเมืองไทยทั่วประเทศเกษตรกรถูกข่มขู่บีบบังคับให้ต้องยอมขายที่ดินให้กับผู้มีอิทธิพลด้วยความจำใจเดี๋ยวแล้วคุณมีหลักฐานหรือเปล่าฮะไอ้ที่คุณว่าเกษตรกรโดนบีบบังคับเนี่ยทำไมคุณไม่ลองคิดดูอีกแบบนึงว่าบางทีพวกเขาอาจจะอยากเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนก็ได้ฮะขออนุญาตครับท่านนี่ครับนี่เป็นหลักฐานคำร้องทุกข์ของเกษตรกรจำนวน96รายล้วนแล้วแต่เป็นการร้องทุกข์เรื่องการถูกบีบบังคับขายที่ดินทั้งนั้นคุณใหญ่คุณใช้คำว่าขายมาหลายครั้งแล้วนะถามจริงเถอะเกษตรกรของคุณเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมายจริงหรือเปล่าใช่แล้วคุณรู้หรือเปล่าฮะว่าที่ดินในพระลานล้วนแล้วแต่เป็นที่ดินที่อยู่ในเขตป่าสงวนทั้งนั้นผมทราบครับและผมก็ทราบด้วยว่าที่ดินของสภ.พระลานและที่ดินของที่ว่าการอำเภอก็อยู่ในเขตของป่าสงวนด้วยเช่นกันถ้าจะเอาเรื่องกฎหมายมาอ้างก็ไม่มีใครมีสิทธิ์ทั้งนั้นแหละครับแต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าชาวบ้านเขาอาศัยอยู่ในที่ดินนั้นตั้งแต่ก่อนมีการประกาศเป็นเขตป่าสงวนข้างในเป็นยังไงบ้างครับผู้กองดาบสารวัตรใหญ่กำลังพูดถึงเรื่องอำเภอพระลานอยู่นะทำไมล่ะครับก็แกอยู่พระลานแกก็ต้องพูดเรื่องพระลานสิครับผมหมายถึงแกกำลังพูดถึงชาวบ้านพระลานโดนบีบบังคับให้ขายที่ดินอยู่แต่ภายใต้กฎหมายทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันคุณจะมาเลือกปฏิบัติเข้าข้างใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมันไม่ได้แต่ถ้าเราปล่อยปัญหาไว้โดยไม่แก้ความขัดแย้งก็จะรุนแรงมากขึ้นคดีฆ่าตายก็มีมากขึ้นและผมเชื่อว่าอีกไม่นานชาวไร่ชาวนาเขาก็จะรวมตัวกันมาตอบโต้โดยใช้วิธีที่รุนแรงก็ถ้ามันมีความรุนแรงคุณก็ระงับเหตุสิการฆ่ากันตายนะมันเป็นคดีอาญามันเป็นความผิดทางอาญาแต่คุณน่ะจะมีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานแต่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายแม่ท่านผู้การพูดเรื่องนี้มาก็ดีเหมือนกันนะครับได้ยินมาว่าที่พระลานเนี่ยเต็มไปด้วยคดีอุกชะกันแต่แว่วมาว่ายังไม่คืบหน้าไปถึงไหนเลยนะครับถ้างั้นพรุ่งนี้9 โมงเช้าผมขอสั่งให้คุณเอาสำนวนการสอบสวนคดีอุกชะกันทั้งหมดที่ยังค้างคาเอามาให้ผมพิจารณาที่นี่แล้วถ้าผมเจอหลักฐานว่าคุณบกพร่องผมจะพิจารณาโทษคุณตามระเบียบแล้วกรณีพิพาทเรื่องที่ดินที่ผมเพิ่งเสนอท่านไป ผ
านจะให้ผมปฏิบัติยังไง ผมขอรับนโยบายด้วยครับโอ้ยนี่พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือยังไง เรื่องมันควรจะจบไปได้แล้ว โจรกับโจรทะเลาะกัน ก็ปล่อยให้มันทะเลาะกันไปสิ แล้วคุณเป็นตำรวจ คุณจะไปเป็นกรรมการให้พวกมันทำไม ผมไม่ใช่คนไม่มีเหตุผล เรื่องที่ดิน คู่กรณีเขาเจรจาต่อรองกัน บางทีมันก็อาจจะมีรุนแรง แต่เดี๋ยวเขาก็ตกลงกันได้แล้วเราจะไปยุ่งกับเขาทำไมหรือว่าใครมีหลักฐาน ว่ามีการข่มขู่หรือว่า มีการบังคับให้ซื้อที่ดินกันบ้างมีไหมครับมีไหมมีไหมแต่ผมมีหลักฐานนี่ครับวิดีโอคลิปที่แม่ผมถ่ายไว้นารินแกออกไปเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแกไปสิแล้วทำอะไรเนี่ยฮะจะทำอะไรผมไม่ออกไปเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับผมแน่นอนครอบครัวผมเกิดที่พระรามเราอยู่กันที่นี่ตั้งแต่ก่อนประกาศเป็นเขตป่าสงวนแล้ววิดีโอคลิปนี้ก็เป็นหลักฐานอย่างดีว่ามีการข่มขู่จริงถ้าใครไม่ยอมขายที่ก็จะเกิดไฟไหม้เราเห็นไหมล่ะครับเมื่อคืนไฟก็ไหม้จริงได้ยินไหมไม่สิเอาตัวมันออกไปถอยไปอย่าเข้ามานะใจเย็นก่อนนะจามนลินที่นี่เป็นห้องประชุมของผู้ใหญ่แกอย่าทำอะไรบ้าๆนะที่ประชุมผู้ใหญ่นี่แหละดีสิ่งที่ผมพูดไปผู้ใหญ่จะได้ยินสักทีผมร้องเรียนเรื่องนี้มานานมากแล้วแต่ก็ไม่มีใครทำอะไรไอ้นรินทร์แกมันตำรวจชั้นผู้น้อยแกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดอะไรในห้องนี้หรือแม้แต่จะมาทำอะไรในห้องนี้เป็นอันขาดออกไปไปสิเฮ้ยเอาเฮ้ย
สิ่งที่สารวัตรใหญ่พูดไปทุกอย่าง มันเป็นความจริง ชาวไร่ชาวนาที่พระรานกำลังถูกไล่ ถูกบังคับให้ออกจากที่ดินที่เป็นสมบัติของตัวเอง ตามกฎหมายแล้ว พื้นที่ของพวกเราเป็นเขตป่าสงวนก็จริง แต่อย่าลืมนะครับว่าตั้งแต่ประกาศเป็นเขตป่าสงวนไป ทางการก็ให้พวกเราอยู่อาศัย ให้พวกเราใช้ทำมาหากินมาหลายสิบปี จนตอนนี้มันเป็นชุมชน เป็นเมือง เป็นโรงพัก เป็นที่ว่าการอำเภอ แต่พอมันเจริญขึ้น ก็มีพวกกลุ่มทุน มาบีบบังคับให้พวกเราออกไป ถ้าผู้รักษากฎหมาย จะอ้างแต่กฎหมายโดยไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ผมขอถามนะครับ มันยุติธรรมไหม หรือว่าความยุติธรรมตามกฎหมาย กับสิ่งที่เรียกว่าคุณธรรม มันไม่ใช่อย่างเดียวกัน จับผมเลยครับ ผมพูดพอแล้ว จะจับก็จับเลยครับ เฮ้ยก็จับมันสิ จับตัวมันไปเลยก็ยืนซื่อบื้ออยู่ได้อะเอามันไปขังนะก็ตีตัวมันด้วย ประธานโทษครับท่าน จะให้ตั้งข้อหาว่าอะไรครับ จะข้อหาอะไรล่ะ ก็ข้อหาพยายามจะฆ่าไงเมื่อกี้ที่เสียงปืนออกดังลั่นน่ะไม่ได้ยินกันหรือไง ฮะ ผู้ต้องหาพยายามฆ่าใครครับ ก็ผมนี่ไงแล้วคุณไม่ได้ยินเสียงปืนเหรอดังออกลั่นขนาดนั้นน่ะ แล้วก็เก็บปืนนั้นไปด้วยนะ เอาไว้เป็นของกลาง แล้วอย่าให้ลายนิ้วมือของใครเนี่ยไปแตะกับปืนล่ะ รวมถึงปลอกกระสุนด้วย ท่านแน่ใจนะครับว่าจะตั้งข้อหานี้ ต้องแน่ใจละสิจะมาถามทำไมล่ะ คือข้อหาที่ท่านตั้งเป็นข้อหาชะกัน การรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุ จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการดำเนินคดี ผมจึงต้องขออนุญาตปิดห้องประชุมนี้ และห้ามให้ทุกท่านลุกออกจากที่ครับ เฮ้ย เดี๋ยว ผมบอกให้คุณเอาตัวมันไปขัง แล้วคุณจะมาปิดห้องประชุมทำไมอ่ะ แต่ท่านเพิ่งสั่งให้ผมตั้งข้อหาพยายามฆ่า
และเหตุก็เกิดในห้องนี้ ผมจึงต้องรักษาสภาพของห้องเอาไว้ ให้กับเหมือนตอนที่เกิดเหตุครับ ทุกท่านจึงห้ามเข้าออก รอจนกว่าพนักงานสอบสวนจะมาถึง และตามระเบียบแล้ว ผมต้องขอกักตัวผู้รู้เห็นเหตุการณ์เอาไว้เพื่อสอบปากคำทีละคนด้วยครับ เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะ ผู้กองเขาปฏิบัติตามหน้าที่ครับ ถูกต้องตามหลักกฎหมาย และถูกต้องตามหลักการปฏิบัตินะ ผมว่าทุกคนควรปฏิบัติตาม แต่ผมขอปฏิเสธข้อหาพยายามฆ่าครับ ผมยอมรับว่ายิงปืนจริง แต่ก็เพราะอยากให้ทุกคนฟังในสิ่งที่ผมจะพูด ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าใคร เพราะถ้าผมจะฆ่า คนแถวนี้คงตายไปนานแล้ว เอาตัวมันออกไป เอาตัวมันออกไป ไปสิ น้องๆครับอย่าเพิ่งถ่ายนะครับใจเย็นๆก่อนครับเอาไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งถ่ายครับเอาไปก่อนครับเอาไปก่อนนี่คุณต้องการรักษาสภาพห้องไม่ใช่เหรอรีบกันนักข่าวไปก่อนสิเร็ว ครับ น้องๆนะครับ เดี๋ยวมีคำถามอะไรเชิญด้านนอกนะครับ เชิญเลยครับ เชิญครับ